มครบเวลาแล้วซอยใส่ตอนใหญ่ๆโหลดครับผมปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีหอมแดงซอยจัดใส่จานมาครับผมกินข้าวแรงน้ำกันแซ่บๆคือเก่านั่นแหละครับผมหมูย่างน้ำตกสูตรเฮ็ดกินง่ายๆแหละครับไปข้าวท้าชอบแก้มใส่ผักหนอกแซ่บ